ถ้าผู้ป่วยไตท้องผูกจะทำยังไงดี เดี๋ยววันนี้หมอเล่าให้ฟังค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะสำหรับปัญหาเรื่องท้องผูกนะคะ ก็เป็นหนึ่งปัญหาสำคัญแล้วก็เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยๆในผู้ป่วยไตนะคะโดยอาการของท้องผูกก็หมายถึงการที่ถ่ายอุจจาระยากนะคะประมาณ1สัปดาห์ก็ถ่ายน้อยกว่า3ครั้งนะคะแล้วก็เวลาถ่ายค่ะก็จะมีความลำบากในการถ่ายอาจจะต้องมีการเบ่งแล้วก็เบ่งมาเสร็จก็จะเป็นบางทีก็จะเป็นก้อนแข็งๆบางทีก็จะเป็นเม็ดๆนะคะรวมทั้งอาจจะมีอาการอื่นร่วมด้วยเช่นมีปวดท้องมีมวลท้องมากขึ้นมีอาการท้องอืดค่ะซึ่งสาเหตุของการที่ผู้ป่วยไตท้องผูกก็เป็นหลากหลายสาเหตุนะคะก็อย่างเช่นว่ามีความเครียดจากตัวโรคนะคะเป็นผู้สูงอายุค่ะรวมทั้งการที่ดื่มน้ำน้อยไม่ออกกำลังกายหรือว่าจำเป็นจะต้องทานยาบางอย่างที่คุณหมอจัดให้ทานค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้ป่วยไตของเราท้องผูกได้ทั้งสิ้นนะคะซึ่งการแก้ไขก็ควรจะดูจากต้นเหตุก่อนนะคะดังนั้นหมอก็แนะนำว่าลองดูก่อนนะคะว่าของเราเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะคะดื่มน้ำน้อยเกินไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างคนไข้ไตนะคะคนไข้ไตที่จริงมีหลายระยะใช่ไหมคะระยะ1 2 3 4 5ค่ะบางระยะถ้าเกิดว่าท่านยังไม่บวมในกลุ่มนี้หมออาจจะยังไม่ได้จำกัดน้ำนะคะบางคนก็เข้าใจผิดว่าบางทีเป็นไตระยะแรกๆแล้วก็ไม่บวมนะคะสามารถทานน้ำได้ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับคนทั่วไปนะคะก็อาจจะดื่มน้ำประมาณสัก 1.5 ถึง 2 ลิตรก็ได้นะคะถ้าต้องการจะคำนวณละเอียดก็คือใช้น้ำหนักของตัวเองอะค่ะคูณ33อันนี้ก็จะเป็นปริมาณน้ำดื่มต่อวันนะคะแต่ว่าการที่เราจะมาคอยตวงน้ำดื่มต่อวันก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะคะดังนั้นอาจจะสังเกตจากอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่นว่าเวลาเราเข้าห้องน้ำอะค่ะเราก็ดูปัสสาวะของตัวเองนะคะถ้าปัสสาวะมีสีเข้มมากๆค่ะเหลืองเข้มมากๆหรือค่อนข้างออกไปทางส้มอันนี้ก็อาจจะแสดงว่าเราดื่มน้ำน้อยเกินไปนะคะแต่ว่าจะมีผู้ป่วยบางรายนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ป่วยในไตที่ระยะท้ายๆแล้วนะคะในกลุ่มนี้ค่ะไตจะไม่สามารถทำให้ปัสสาวะเข้มได้ดังนั้นการปัสสาวะออกมาก็จะเป็นสีจางตลอดในกลุ่มนี้เราจะดูไม่ได้นะคะดังนั้นเราก็จะต้องใช้วิธีการดูอย่างอื่นอย่างเช่นปากแห้งไปหรือเปล่าผิวจากที่ควรจะเป็นชุ่มชื้นก็อาจจะเป็นในลักษณะที่เป็นผิวแห้งถ้าเกิดเป็นในลักษณะนี้ค่ะหมอก็แนะนำว่าไปดื่มน้ำให้ปริมาณเยอะมากขึ้นก่อนนะคะโดยดื่มน้ำในปริมาณเยอะมากขึ้นขนาดไหนเนี่ยก็คงจะต้องดูตัวเองแล้วนะคะบางคนเป็นคนแบบทั้งวันเนี่ยค่ะแทบจะไม่ดื่มน้ำเลยอันนี้ก็พยายามเพิ่มน้ำดื่มก่อนอาจจะมีน้ำจิบระหว่างวันข้อต่อไปก็คือการออกกำลังกายนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตบางท่านค่ะก็จะเป็นผู้ป่วยสูงอายุนะคะอาจจะมีปัญหาทั้งเรื่องความดันหรือว่าเรื่องข้อเข่าก็เลยทำให้เลี่ยงการออกกำลังกายไปเลยนะคะที่จริงแล้วการออกกำลังกายการเคลื่อนไหวของร่างกายค่ะควรจะทำให้เหมาะสมกับสุขภาพของตัวท่านเองนะคะท่านใดที่อายุมากหน่อยมีปัญหาสุขภาพในด้านอื่นค่ะอาจจะออกกำลังกายเป็นในลักษณะที่ไม่ได้เป็นการออกกำลังกายที่เหนื่อยเกินไปนะคะซึ่งอันนี้หมอเคยทำวิดีโอไปแล้วค่ะสามารถที่จะไปดูเพิ่มเติมได้นะคะการเคลื่อนไหวร่างกายการออกกำลังกายก็จะกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ก็จะทำให้การขับถ่ายง่ายมากขึ้นนะคะรวมทั้งการฝึกการขับถ่ายให้เป็นเวลาค่ะอย่างเช่นเราจะฝึกขับถ่ายตอนเช้าใช่ไหมคะตื่นเช้ามาค่ะแล้วก็อาบน้ำเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็หลีกเลี่ยงความเครียดทั้งหลายนะคะอย่าคือบางคนนะคะเข้าห้องน้ำแล้วก็จะต้องพยายามแบบเบ่งอุจจาระให้ได้ภายในเวลาที่จำกัดอันนี้ก็จะมีความเครียดมีสร้างความกดดันให้ตัวเองนะคะก็เวลาที่เข้าห้องน้ำสำหรับผู้ป่วยท้องผูกอะค่ะก็ควรจะต้องแบบมีเวลาในการที่เราจะเข้าห้องน้ำได้แบบนานๆมากๆนะคะแล้วก็ลองฝึกร่างกายตัวเองไปก่อนนะคะวันนี้ยังไม่สามารถที่จะอุจจาระตอนเช้าได้ค่ะพรุ่งนี้ก็ฝึกใหม่นะคะฝึกไปเรื่อยๆค่ะจนบางคนฝึกจนร่างกายปกตินะคะตื่นมาตอนเช้าร่างกายก็จะปรับอัตโนมัติเลยว่าตื่นมาตอนเช้าอาจจะดื่มน้ำสักแก้วหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเป็นการกระตุ้นลำไส้แล้วก็จะสามารถที่จะอุจจาระได้ง่ายขึ้นค่ะการฝึกทานอาหารที่มีกากใยมากขึ้นนะคะผู้ป่วยไตค่ะถ้าเกิดว่าท่านเป็นไต
ไตระยะแรกๆนะคะที่เกลือแร่โพแทสเซียมไม่ได้สูงค่ะท่านสามารถเลือกผักที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะเลือกผักที่มีกากใยค่อนข้างมากค่ะจะช่วยเพิ่มการขับถ่ายให้ดีมากขึ้นนะคะท่านใดที่เป็นไตระยะท้ายนะคะที่อาจจะมีแนวโน้มเกลือแร่โพแทสเซียมสูงแล้วค่ะก็ไม่ได้ห้ามทานผักนะคะท่านสามารถเลือกผักที่เป็นผักในกลุ่มเกลือแร่โพแทสเซียมต่ำแล้วก็สามารถจะทานได้นะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักในกลุ่มที่สีค่อนข้างจะจางนะคะอย่างเช่นผักกาดขาวอย่างนี้เป็นต้นนะคะข้อต่อไปที่คนอยากรู้ก็คือยากลุ่มไหนที่คนไข้ไตสามารถจะใช้ได้บ้างนะคะซึ่งจริงๆแล้วกลุ่มของยาที่เป็นยาระบายมีหลากหลายกลุ่มมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นยาที่กระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ให้อุจจาระออกมานะคะยาสวนนะคะหรือว่ายาน้ำเพื่อช่วยระบายนะคะจะมีหลากหลายกลุ่มยาเลยค่ะในกลุ่มยาที่จำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยงในคนไข้ไตค่ะก็คือกลุ่มยาระบายที่มีเกลือแร่แมกนีเซียมแล้วก็มีเกลือแร่อลูมิเนียมเป็นส่วนประกอบนะคะก็เนื่องจากว่าในผู้ป่วยไตยิ่งในระยะท้ายๆนะคะมีโอกาสที่จะเคลียร์เกลือแร่กลุ่มนี้ค่ะน้อยอยู่แล้วนะคะดังนั้นเราก็พยายามจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงยากลุ่มนี้เป็นหลักอย่างไรก็ตามก็เนื่องจากว่ายาก็จะมีหลากหลายกลุ่มนะคะแล้วก็คนไข้นอกจากเป็นโรคไตนะคะบางทีท่านอาจจะยังมีภาวะอย่างอื่นที่หมอก็ไม่ทราบนะคะอย่างเช่นว่ามีโรคประจำตัวอื่นร่วมด้วยมีการทานยาอื่นร่วมด้วยนะคะดังนั้นการแนะนำว่ายาตัวไหนสำหรับผู้ป่วยโรคไตท่านจะทานได้หรือทานไม่ได้หมออาจจะขออนุญาตไม่ได้แนะนำให้ได้เป็นว่าท่านสามารถไปทานตัวนี้ได้หรือทานตัวนู้นไม่ได้นะคะอันนี้เราจะจำเป็นจะต้องมานั่งดูรายละเอียดเป็นรายบุคคลเลยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วค่ะยาระบายของคนไข้ไตก็นอกจากยาระบายกลุ่มที่เป็นแมกนีเซียมแล้วก็มีอลูมิเนียมเป็นส่วนประกอบค่ะกลุ่มอื่นส่วนใหญ่จะใช้ได้นะคะแต่ว่าต้องใช้ได้ภายใต้ว่าหมอก็ควรจะต้องมาดูก่อนนะคะว่าท่านไม่มีข้อควรระวังอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะหมอก็ยกตัวอย่างว่าสมมติท่านมีโรคประจำตัวเป็นโรคไตนะคะแล้วก็ท่านมีโรคประจำตัวอย่างอื่นร่วมด้วยซึ่งท่านก็อาจจะมีการทานยาบางตัวอยู่แล้วซึ่งก็ยาตัวนั้นมีโอกาสที่จะมีเกลือแร่โพแทสเซียมต่ำอยู่แล้วนะคะแล้วก็ท่านมาเลือกทานยาระบายในกลุ่มที่อาจจะมีเกลือแร่โพแทสเซียมต่ำร่วมด้วยดังนั้นถ้าเกิดผลข้างเคียงก็ยิ่งจะส่งผลทำให้เกลือแร่ของท่านต่ำลงมากขึ้นนะคะซึ่งบางคนก็จะคิดว่าเอ๊ะก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยแค่การทานยาระบายเองแต่ในภาวะค่ะความอันตรายที่เกิดขึ้นนะคะอาจจะส่งผลเสียได้มากกว่าที่คนไข้จะคิดว่าเอ๊ะมันอาจจะเกิดอย่างนี้ได้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีเกิดได้หมอก็เลยอาจจะขออนุญาตยังไม่ได้ลงรายละเอียดให้นะคะว่าท่านควรจะไปซื้อยาตัวนี้ไปเลยสิแล้วจะปลอดภัยเพราะว่ายาค่ะก็จะมีข้อดีก็คือตามข้อบ่งชี้ของตัวยานะคะอย่างไรก็ตามก็จะต้องมีผลข้างเคียงสำหรับตัวยาทุกตัวเสมอค่ะนอกจากนี้นะคะในการที่ว่าท่านเป็นท้องผูกค่ะบางคนก็อาจจะเข้าใจว่าเป็นภาวะของการที่มีสาเหตุหลายๆอย่างที่หมอกล่าวมานะคะนอกจากสาเหตุที่หมอกล่าวมาแล้วค่ะยังมีความอันตรายอย่างอื่นอีกนะคะก็จะเป็นในกลุ่มโรคบางอย่างที่จำเป็นจะต้องหาสาเหตุอย่างเช่นว่าคนไข้ไตค่ะส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนค่อนข้างมากเลยนะคะเป็นผู้สูงอายุการที่เป็นสาเหตุของการท้องผูกหรือท้องผูกสลับท้องเสียค่ะอาจจะเป็นสาเหตุหรืออาการเตือนอันนึงของการที่เป็นก้อนเนื้อหรือว่ามะเร็งที่ลำไส้ก็ได้นะคะรวมทั้งอาจจะมีเกลือแร่บางตัวผิดปกติเช่นเกลือแร่แคลเซียมสูงผิดปกติหรือว่าจะมีฮอร์โมนผิดปกติเช่นฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำค่ะซึ่งข้อนี้ค่ะจำเป็นจะต้องให้คุณหมอเป็นคนซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็ส่งตรวจเพิ่มเติมเพื่อยืนยันว่าท่านไม่ได้มีโรคร้ายแรงนะคะบางคนค่ะท้องผูกนะคะแล้วก็ทานยาท้องผูกไปเรื่อยๆนะคะสุดท้ายก็ทำให้ท่านได้รับการวินิจฉัยโรคบางอย่างที่บางทีก็เป็นโรคอันตรายช้าเกินไปซึ่งก็อาจจะเกิดอันตรายกับคนไข้ได้ค่ะและนี่ก็เป็นความรู้เบื้องต้นสำหรับผู้ป่วยไตที่มีอาการท้องผูกค่ะสำหรับวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และท่านใดที่ต้องการแนะนำหัวข้อการทำวิดีโอฝากไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เช่นกันค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ